ก่อนเนี่ยนี่ไม่เห็นแล้วส่วน50 ไร่นะครับปลูกต้นดาวเรืองทั้งหมด 450,000 ต้นนะครับจำนวนที่ท่านเห็นอยู่ขนาดนี้เนี่ยผมคาดว่าจะมีดอกดาวเรืองนะครับส่วนหนึ่งทางอบจ.จังหวัดกาญจนบุรีจะในวันที่ 20 ตอนเย็นกองพลที่ 1ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงนะครับแล้วก็มีส่วนราชการจากวันเคาะวันที่ 2 สิงหาซึ่งชื่อซุ้มแต่ละซุ้มจะมีความหมายนะครับตลอดการทรงครองราชย์70 ปีนะครับได้ที่ 2 ศาสตร์พระราชาซุ้มที่ 3 กษัตริย์นักพัฒนาสักการะนะครับและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสำนึกในมหากรุณาธิคุณถวายความจงรักภักดีผู้สนับสนุนหลักนะครับของ Success Small Being นะครับคนไทยทุกคนรักนะครับในเจริญเติบโตอย่างงดงามทั้งหมดนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับที่นะครับพวกเรานะครับได้เห็นในวันนี้เป็นสิ่งที่เกิดจากการหลอมรวมตนนะครับที่เดินทางไกลนะครับทั้งจากดุดินลงถุงดำการย้ายต้นกล้าทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้นำ SLD ที่เป็นผู้นำในบริษัท Success Small Being ที่เป็นกระบวนการที่หล่อหลอมหัวใจของพวกเราจากหลายๆภาคส่วนด้วยกันที่เปิดทุ่งดาวเรืองรวม7 พรรคในวันนี้ครั้งแรกนะครับในพื้นที่50 ไร่นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีอะไรนะครับอันนี้ก็จัดทำซุ้มโดยบริษัท Success Small Beingเราเลยตั้งชื่อซุ้มนี้ว่าเกณฑ์ศิลป์เพราะพระบริบาลนะครับ